โทษนะคะ ครับ นี่นามบัตรพี่ค่ะ ครับพี่นัทบุตร รู้ใครชื่อใครก็ไม่รู้ ใน EP 4อ่ะมันก็จะมีตัวละครเป็นผู้จัดการดาราคนนี้ที่เป็นแบบเหมือนแมวมองด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกพี่ออมไปว่าเฮ้ยพี่ออมหาบทนี้ให้หน่อยซึ่งพี่ออมเขาก็จะยึดหลักคำพูดของพี่ยงนักแสดงสมทบที่ดีที่สุดคือนักแสดงสมทบที่เอาชีวิตจริงเขามาเล่นนะซึ่งพอเป็นบทผู้จัดการดาราพี่ออมก็เลยมองหาเป็นแบบผู้จัดการดาราจริงๆเลยอะไรเงี้ยก็ได้พี่หวานเจี๊ยบมา ตอนนี้เขาเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วเขาไม่ใช่ดาราเขาก็ช่างบียอน ทำไมไม่ให้หนูไปแคร์เรา อย่างแรกเลยแบบการเป็นนักแสดงอะค่ะ สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือรูปร่างหน้าตาค่ะถือว่าแบบติ๊กถูกทุกข้อแต่ว่าเรื่องนิสัยหรืออะไรเราต้องมาขัดเกลากันอีกสักนิดหนึ่งค่ะ คุณผู้จัดการ ถือว่าเราทำได้ดีครับ ที่จริงก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าพี่หวานแบบจะเล่นได้แบบขนาดนี้เหมือนกัน เขาเล่นธรรมชาติมาก ใช่พี่หวานเล่นแบบ ธรรมชาติมาก เป็นตัวเองมากแล้วเป็นธรรมชาติมากแล้วก็ไม่ได้ยากเลยในการ มันจริง ทำ อ่ะ อะ มันจริง ใช่ มาก จริงๆ ใช่ อะ หมายถึงผมว่าพอเขามาเล่นเป็นผู้จัดการแล้วเขาก็เป็นผู้จัดการอยู่แล้ว ใช่ หมายถึงวิธีการพูดหรือว่าอะไรเขาเป็นธรรมชาติมากมันเลยทำให้จริงๆแล้ว เก่งมากเลย มันช่วยเราได้มากเหมือนกันเลยไม่รู้สิมันเพียวอ่ะหมายถึงสิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่เขาทำทุกอย่างมันเพียวอ่ะมันจริงอ่ะ ดูชุดเขาสักก่อนเปิดสการ์ดมาก เป็นการแบบชุดแบบของคนมีความรักเพราะว่ามีหัวใจรอบรอบ เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมและทุกอย่างเราทำงานกับสไตลิสต์คือพี่ไมค์ฮะซึ่งทำมาตั้งแต่พาร์ทหนึ่งแล้วแหละอะไรเงี้ยพี่ไมค์เขาก็เริ่มตั้งแต่แรกเขาก็มาขายคอนเซปต์ไอเดียของเขาก่อนเลยอะว่าแบบพอเขาอ่านบทเสร็จปุ๊บเขามองว่าแต่ละตัวละครมันจะมาทางไหนเลยอย่างเงี้ย คือจริงๆพาร์ทหนึ่งมันเริ่มต้นจากแบบเด็กวัยรุ่นมากๆ2คนที่ยังแบบเหมือนเพิ่งเติบโตช่วงนั้นเราก็จะแบบมีการดีไซน์สีลงไปที่ชุดเป็นสีนี้นะของคนนี้สีนั้นของคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการถ่ายเทของสีเกิดขึ้น เราสามารถแบบใส่เสื้อสีนี้เพื่อแสดงออกถึงสิ่งนี้ไปเลยว่าแบบเรารู้สึกยังไงเพราะว่าเราแบบฟิกสีมาให้มันแต่พอในพาร์ท2เราโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่งอย่างนี้เพราะว่ามันไม่เคยแต่งแบบนี้มาก่อนปะแล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นอย่างนี้แหละก็รู้สึกว่ามันยังมีความเป็นแบบลีกเดิมอยู่หรือว่าก็ไปกับเพื่อนนิดนึงแต่ก็ไม่เตะไม่ตัวเองไม่อะไรเพราะว่าเปลี่ยนหมดเลยลายก็ไม่ได้ลายดอกเป็นลายกราฟิกพอโตแล้วเราใส่เสื้อผ้าหรือเราแต่งตัวไปไหนอะตามโอกาสแล้วก็มันมีอเจนดาในตัวเองว่าแบบทำไมเราถึงแต่งตัวแบบนี้ มือถือออกมาให้มึงอ่ะ เหมือนพอเรามาอยู่ที่ใหม่ สถานที่หรือสิ่งของที่เราซื้อมันก็คือที่ใหม่ พอมันเข้ามหาลัยแล้วมันมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากขึ้น มันก็ชัดเลยว่าแบบใครสนใจในอะไรมากแค่ไหน ไม่เป็นไรครับ ผมเห็นพี่ประสบความสำเร็จ อะไรอย่าง ผ นั้น มก็ดีใจ อะไรอย่างนั้น อย่างนี้แหละ แต่เป็นคาแรคเตอร์อาร์กินนะ โอ้ยสนใจแต่งตัวเป็นคนชอบแต่งตัว บวกกับสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนหรือค้นพบตัวเองอีกแบบ ไอ้พี่จ่ายแหลมมั่วไอ้พี่ใหญ่มันมั่ว เราว่าตอนนี้มันเหมือนแบบเสื้อผ้ามันค่อนข้างแบบไม่มีเพศ เราเลยอยากให้แบบไม่ต้องไปแบบว่าเธอใส่เสื้อผู้หญิงอะไรเงี้ยเราว่าไม่มันเหมือนแบบ เรากล้าใส่อันนี้แล้วมันเหมาะกับเราจบไม่ต้องแบบอันนี้คือเสื้อผู้หญิงอันนี้คือเสื้อผู้ชายใน EP 4อ่ะมันก็จะมีเป็นซีเควนต์หนึ่งยาวๆเลยเป็นซีเควนต์อารมณ์ล้วนๆของตัวละครเตกับโอเอ๋วอะไรอย่างเงี้ยซีนที่มันเป็นการคาราโอเกะร้องเพลงปาร์ตี้ปิดโปจริงๆมันจะมีการถ่าย2 รอบคือเป็นการรีชูตแหละซึ่งมันเกิดจากการว่าสถานที่ที่เราเป็นรีชูตมันคือที่ทูบาร์เป็นที่ที่จริงๆก็วางไว้แต่แรกแต่ด้วยการถ่ายทำคิวถ่ายมันมีจำนวนจำกัดเราต้องยกซีนเนี่ยถ่ายอยู่ที่เดิมก็คือห้องเวิร์กช็อปที่มสวเปลี่ยนจากร้านเรากลายเป็น
ปาร์ตี้กันเล็กๆ ในห้องเวิร์กช็อปนั่นแหละ แล้วก็กินชาบูอะไรกันบางครั้งก่อนคอโฟกัสมันก็ไม่ต้องอยู่กับโอเอลก็ได้ แค่ทำท่าเป็นอย่างเงี้ยโฟกัสเราอยู่กับใจตัวเองคุณคิดก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย ทะเลสีดำจะทำเช่นไรกูกลับก่อนนะโอ้เป็นไรกูขอคืนนะโอ้มึงจะไปเข้าห้องน้ำเหรอมึงอยากเจอแม่งอ่ะมึงคิดว่ากูโง่เหรอมึงคิดว่ากูโง่เหรอมึงคิดว่ากูโง่เหรอเหนื่อยครับเป็นเลยไม่เป็นเจ็บไหมไม่เจ็บใช่ไหม ถ้าอยากเห็นคือเอาดอกไม้ฟาดหัวเลยซ้ำนะ แต่ว่าพีพีก็ไม่กล้าฟาดหัว แล้วเราบอกโอเคงั้นฟาดแถวๆไหล่พีพีก็จะไม่กล้าฟาดไหล่เพราะกลัวแบบกินเจ็บแบบพีพีจะไม่กล้าตีอ่ะปวดหัวก็ได้เข้าใจไหล่นั่งแถวๆนี้ก็ได้แถวๆนี้แหละแต่อย่าลงมาไม่งั้นมันจะพาไม่ได้นี่นะ เดี๋ยวเขาคือใดๆก็ตามเดี๋ยวเขาจะป้องกันเอง แต่บิลกินอาจจะบอกว่าไม่เจ็บเลย แต่จริงๆเดาว่าบิลกินคงจะเจ็บแหละ แต่ว่าบิลกินตัดสินใจบอกว่าไม่เจ็บเพื่อให้การถ่ายทำมันดำเนินต่อไปแบบ ไม่ต้องมาหยุดชะงักเลยอะไรประมาณนี้มั้งคือจริงๆมันไม่ได้แย่ด้วยนะ ถ่ายมาตอนแรกก็รู้สึกว่าทุกคนเล่นดี แต่ว่าพี่โยเขาก็เสนอว่าพอเขามาดูฟูดจริงๆแล้วเขารู้สึกว่ามันดูไม่สนุกจริงอ่ะทางการรีชูดไหมก็กลับไปที่ร้านเดิมอ่ะที่เราเคยมองกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคกลับไปถ่ายที่นั่น จริงๆในเรื่องน่าจะโดนตัดทิ้งแต่ว่าที่ถ่ายมาคนที่เลือกเพลงนี้คือโอเอลเป็นคนเลือกเพลงนี้เองมันคงเป็นคำถามของโอเอลแหละที่อยากจะเน้นย้ำกับเต๋ครั้งหนึ่งว่าเธอจะจับมือฉันต่อไปหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย ก็จริงๆเพลงที่ร้องในนั้นนะคือเพลงไม่กินเผ็ดของพี่จตุรงค์ ล้อเล่นจะบ้าเหรอ ไม่ทะเลสีดำที่ซีนนี้แอบเล่นยากนะครับเพราะว่ามันเหมือนซีนใน EP 1 อันแรกเลยที่ว่าเราพูดถึงเรื่องโอเอลแล้วเราร้องไห้แบบไม่รู้ตัว พี่พีต้องได้ไปโอเอลจะเจอซีนแบบนี้บ่อยๆ เช่นซีนแบบซีนที่มันตรงข้ามอ่ะเหมือนซีนมันหวานแต่ต้องเล่นให้เศร้ามันเป็นซีนตรงข้ามต้องเล่นแบบตรงข้ามอ่ะ เนื้อหาของเพลงทะเลสีดำถ้าเราฟังจริงๆอ่ะมันคือเพลงรักนะ ทางหน้าไม่ได้สวยงามขนาดนั้นแต่สิ่งที่ดีคืออย่างน้อยเรามีกันเราถึงมันจะยากเราจะผ่านมันไปด้วยกันซึ่งมันคือเพลงรักนะแต่สุดท้ายมันพี่ต้องร้องไห้ในเพลงรักมันก็เลยแบบยากนิดนึงตรงนี้ผมว่ามันโฟกัสหลายอย่างหมายถึงเราต้องมากับความรู้สึกของซีนที่ผ่านมาความรู้สึกของตัวละครแล้วเราต้องมาร้องเพลงซึ่งเราต้องมีการเตรียมการในการร้องเพลงและโฟกัสกับการร้องเพลงเป็นสมาธิอีกส่วนหนึ่งและสมาธิอีกส่วนหนึ่งคือเราต้องอยู่กับเหตุการณ์ด้วยมันต้องเล่นให้ออกหมดนะหมายถึงมันสำคัญตรงที่ถ้าเกิดว่าเราเล่นแต่สิ่งที่อยู่ในหัวเรามันจะไม่จริงถ้าเราเล่นแต่ตรงหน้าไม่มีหัวมันก็จะไม่จริงแล้วเราก็ต้องร้องเพลงไปด้วยอันนี้เป็นฟิสิกอลด้วยมันเลยเหมือนเราโฟกัสหลายอย่างแล้วมันแต่ละอย่างมันไปคนละทางหมดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มึงจะคุยอะไรอีกอ่ะกูต้องแก้ไม่รู้ไม่เห็นดีเท่าไหร่อ่ะมึงคิดว่าโง่มากใช่ปะมึงคิดว่าโง่มากใช่ไหมอ่ะโอ้เต๋อะเขาต้องรับรู้ถึงความเจ็บปวดของโอเอล เพราะฉะนั้นโอเอลยิ่งตีแรงเท่าไหร่เขาจะยิ่งรู้ว่านั่นคือความเจ็บปวดของโอเอลที่มันเบอร์มาเท่าไหร่หรืออะไรประมาณนี้เราก็เลยอยากเห็นภาพของการปะทะของดอกไม้ใส่ตัวเขาแล้วสีหน้าของเขารู้สึกยังไง ตอนที่ดอกไม้ปะทะตัวเขาหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่สีหน้าของการเจ็บอ่ะมันจะเป็นสีหน้าของการรู้ว่าเธอเจ็บขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ เราเอาดอกไม้ไปฟาดเขาซึ่งฟาดจริงๆนะแล้วก็ฟาดแรงด้วย แล้วฟาดหลายรอบด้วยพอ แล้ว รี ฟาดหลายร ชู อบ ด ด้วยใช่ ก็ฟาดไปแล้วที่หนึ่งก็มาฟาดไป ฟาดไปกี่ช่อนะฟาดไปมัน6 ช่อ เยอะ 5 ช่อ ใช่ฮะ แล้วแบบฟาดรอบหนึ่งกี่รอบ4-5 รอบอ่ะ ใช่ครับ หลังจากที่ทะเลาะกันครั้งนั้น แล้วก็เต๋ก็พยายามที่จะตามหาโอเอลที่สุดท้ายแหละที่คิดได้ว่าโอเอลอาจจะมาก็เลยมาที่บ้านคิวแล้วก็เพราะว่าโอเคโอเอลมาอยู่ที่บ้านคิวจริง คิวเปิดประตูเดินออกมาเจอเต๋ยืนอยู่ก็คุยกัน แล้วก็พาเข้าบ้าน คุยตรงนั้นใช่ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ทำให้โอเอ๋เสียใจ แต่มันตั้งใจใส่มาง้อก็เลยกำลังคิดอยู่ว่า มันจะรอด้วยเสื้อตัวนี้จริงๆใช่ไหม คือมันไม่ยอมคุยกับกูเลยอ่ะกูไลน์ไปก็ไม่ตอบโทรไปก็ไม่รับอ่ะกูไปรอมาที่ห้องก็ไม่เจอแต่กูอยากไปขอโทษมันอ่ะไอเต๋ ไหวไหมไหวไหม งูมันจะพุ่งมากัดแล้วเนี่ย หายใจหายใจ แต่ดีแล้วขาแข็งเลยอะ ขอเข้าไปหามันได้ไหม โอเคแต่โอเคแต่โอเค กูไม่อยากให้มึงเข้าไปเจอมันละร้องไห้ไปอาทิตย์แล้ว สิ่งแรกที่เขาเห็นก็คือโอเอลเปลี่ยนสีผมแหละจากที่ทำผมแดงก็กลับมา จริงๆมันเป็นภาพสุดท้ายที่เราตั้งใจอยากจะให้ทั้งสองคนมาเจอกันในสภาพที่เบสิกขึ้นอย่างเต๋อย่างเงี้ยก็จะใส่เสื้อเชิ้ตลายดอกชบามาเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราว่าเต๋เองถึงภาพลักษณ์ภายนอกเขาจะกลับมาเหมือนเดิมมากๆเหมือนแต่งตัวมาแบบสมัยอยู่ภูเก็ตเลยหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าโอเอลก็รู้แหละว่าในใจเขาก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรไปก็คุยไปจนเราเลิกกันเถอะก็อาจจะเข้าไปแตะตัวเขาได้บ้างจับขาหรือจับอะไรอย่างเงี้ยเขาหรืออะไรเงี้ยมันก็ต้องเปลี่ยนท่านะไม่เอาท่านี้แล้วก็น้องๆก็ทำกันบ้านมาดีนะหมายความว่าเรารู้สึกว่าเล่นเทคแรกๆก็อารมณ์มาเต็มมากฟูมไฟล์เบอร์หนักมากทั้งสองคนเลยนะร้องไห้กันแบบเหนื่อยอ่ะ ขอโอกาสได้ไหมอ่ะเรามาเริ่มกันใหม่อีกครั้งได้ไหมอ่ะไม่ไหวขอได้ไหมอ่ะขอได้ไหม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 ไม่เอาแบบนี้ได้ไหมอ่ะไม่เอาอ่ะไม่ไหวอ่ะไม่ไหว เพลงนั้นถ่ายกันแบบเราว่ามีถึง10 นาทีอะเต๋เวอร์ชันนั้นที่บิลกินเล่นก็เขาไม่ยอมไปอะจะอยู่ต่อให้ได้แล้วเขาก็ดูเหมือนเต๋ตอนสมัยเด็กมากๆซึ่งเราก็ชอบทุกคนชอบเราว่าทีมงานก็ชอบเหมือนแบบว่าพี่ใหม่ผู้ช่วยอะไรมาแอบกระซิบเราบอกว่าแบบยืนดูไปในเซตก็ร้องไห้ไปหรืออะไรอย่างเงี้ยตามบิลกินแต่ว่าตัวเราเองอะรู้สึกว่าไม่ได้เรายังรู้สึกว่าแบบยังไม่ได้เราชอบนะแต่เรารู้สึกว่ายังขอร้องให้มันนิ่งขึ้นอะไรเงี้ยก็ไปบอกบิลกินว่ามันโตแล้วอะไรเงี้ยมันขึ้นปี 3แล้วมันน่าจะมีความแตกต่างขณะเดียวกันก็คือเราก็ยอมรับทุกสิ่งที่เขาพูดเหมือนกัน
สิ่งที่เขาพูดเราต้องคิดตามนะมันเมคเซนส์อะไรอย่างเงี้ยเขามีเหตุผลของเขาว่าเขาไม่มีวันอยู่กับเราได้เพราะที่นี่มันสบายใจมันจะต้องพามลงและคิดมาแล้วตกผลึกมาแล้ว ว่าเหมือน1 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่เรานั่งคิดอยู่กับตัวเอง ตรงนี้ไม่เหวี่ยงกันเนาะ ใช่เรานั่งคิดมาแล้วว่าเราจะเลิกกับมันหรืออะไร งั้นก็ไม่ใช่เวเหวี่ยงนะ ใช่มันเป็นแบบซึมลึกมากกว่าเราอยากเลิกเราอยากคุยดีๆว่าทำไมเราต้องเลิกหรืออะไร กูไม่เคยคิดจะเลิกกับมึงเลยนะเว้ยมันไม่เคยอยู่ในหัวกูเลยอ่ะมึงแกทำแบบนี้ได้ไงอ่ะสงสารมึงอะไปให้พ้นหน้ากูสักทีกูไม่อยากเห็นหน้ามึงแล้วอ่ะ ทั้ง2 คนก็เล่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลดระดับของฟูลไฟล์ลง แต่ว่ามันยังมีความเจ็บปวดมากๆเท่าเดิมแค่ไม่ได้โวยวายไม่ได้ร้องขอไม่ได้อะไรมากมายมันเป็นแค่การมองหน้ายื้อเขาด้วยสายตาแทนอะไรประมาณนี้มั้งซึ่งเรารู้สึกว่ามันดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมันดูเป็นเต๋ที่เคารพการตัดสินใจของโอเอลมากขึ้น EP นี้มันก็จะเป็นแบบดราม่าล้วนๆอะไรอย่างเงี้ย มีการเคลียร์ใจกันได้แสดงออกถึงความเสียใจความสับสนความขอโทษ ซึ่ง EP เนี้ยมันต้องอาศัยการแสดงมากๆแล้วทั้งบิลกินทั้งพีพีก็สามารถถ่ายทอดการแสดงที่เรารู้สึกว่าเพอร์เฟกต์นะสำหรับเรารู้สึกว่า 100% ให้บิลกินให้พีพีเลยโอ้คุยก่อนมึงจะไปเข้าห้องน้ำเหรอมึงแค่อยากเจอแม่ก่ะมึงจะไม่ใช่พ่อ